展翅飞高，只为心中正道，光明笼罩是要冲一笑。信念化成一束光，誓言斩断那道伤，挥剑黎明破晓前，幻灭助力全体前，破晓时光灼前，永驻遥远不灭，这不堪的一切，qui打破这罪孽，冲破轮回，破晓时光灼前，永驻遥远不灭，去照亮这暗夜，斩寒风的凛冽，冲破幻灭的世界。ตอนที่ 25 แม่นางเถาเหตุใดต้องเข้าร่วมร้านกระแสลมแม่นางมีรูปโฉมปัญญาวรยุทธ์ล้วนเป็นอันดับหนึ่งเหตุใดต้องเข้าร่วมร้านกระแสลม อาจารย์อยากชมความสวยของข้าล่ะ เจ้ามีความงามที่น่าภูมิใจจริงๆแต่นี่ไม่ใช่ปัญหาของข้า เป็นสหายที่ดีต่อกันมาหลายปี วันนี้เพิ่งอยากเปิดใจคุยกับข้า อยากจะรู้ความลับของผู้อื่น ไม่ใช่ว่าควรเล่าความลับของตัวเองก่อนล่ะ ที่จริงข้าคืออดีตรัชทายาทฮ่องเต้ตอนนี้ เป็นญาติผู้พี่ข้า ท่านเป็นอดีตรัชทายาท ช่วงอี้เฉวยอินหยางปั่นป่วนเพราะเสด็จพ่อข้าหลงเชื่อคนชั่วข้าเป็นรัชทายาทแต่ไม่สามารถห้ามเสด็จพ่อได้ทำได้เพียงดูมองดูผู้คน อยู่ในความทุกข์ยากชีวิตคนนับแสนข้าช่วยพวกเขาไม่ได้เลย แม้เพียง1 ใน 10 ส่วนข้าเลย เข้าหอฟ้าวิสุทธิ์เพื่อบำเพ็ญ งั้นท่านยิ่งต้องสังหารข้า สังหารข้าถึงจะช่วยคนได้มากขึ้น เจ้าใช้ชีวิตเป็นเหยื่อ เพียงเพื่ออยากเห็นข้าตกต่ำในชั่วพริบตา คนที่มุ่งมั่นแน่วแน่อย่างอาจารย์ ขณะที่ตกลงบนพื้น เสียงคงจะชัดเจนกังวาน ตอนบำเพ็ญในหอฟ้าวิสุทธิ์ข้าเคยโกรธตัวเองที่ช่วยคนเหล่านั้นไม่ได้ ใจมารครอบงำเกือบจะกลายเป็นมารอาจารย์เป็นคนบอกข้าคนทุกคนควรมีโอกาสแก้ไขตัวเองตัวข้าเป็นคนที่สมควรตายที่สุดในบรรดาผู้รอดชีวิตหากข้าไม่ตายผู้อื่นยิ่งไม่ควรตายหากข้าอภัยให้ผู้อื่นไม่ได้ก็ยิ่งอภัยให้ตัวเองไม่ได้แม่นางสวมลูกปัดนี้ตลอดไม่แน่ว่าอาจจะมีจิตใจดีอยู่ อาจารย์ผู่จู สิ่งที่อยู่ในลูกปัดข้าเป็นพิษร้าย เรียกชาติพิษ ใช้เป็นพิษได้ก็ใช้เป็นยาได้ล้วนขึ้นกับความคิดแม่นางท่านทำอะไร หากเจ้าตายอยู่ที่นี่นั่นก็คือข้าทำให้เจ้าตายหากข้าบาดเจ็บแต่พลังยังอยู่ขอเพียงรักษาให้เจ้าข้าจะหลุดพ้นวิกฤตได้ ท่านอย่าลืมว่าข้าคือประมุขตำหนักประจิน ข้าไม่คิดเปลี่ยนใจใครแค่ไม่อยากแบกรับชีวิตใครอีกหากเจ้าทำชั่วอีกจะมีคนมาจัดการเองเพียงแค่ถึงตอนนั้นไม่ใช่เรื่องที่ข้าจะเข้าไปยุ่งได้ ศึกหอโบตันครั้งนี้ชีฟางเถาไม่ปรากฏตัวนางกับอาจารย์ผู่จูไม่แน่
ยังคงประมือกันอยู่ หรือไม่ก็ดีกันแล้ว จนถึงตอนนี้แล้วยังหาอาจารย์ผู่จูไม่เจอ แต่ที่ข้าดูแล้ว เขากับชีฟางเถาน่าจะยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ยตีกันใหญ่โตขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีใครเรียกข้าฮะ เรื่องที่ข้าให้เจ้าไปทำเป็นยังไงบ้างแล้ว มันสุดยอดมากข้าจะบอกให้ดีนะที่ข้าไปอะ กลับไปค่อยคุย ผู้แท้ถังขอตัวก่อน ไป นี่เรื่องที่ข้าเจอตลอดทางเอามาบรรยายได้แบบตำนานเลยชิวนะท่านอันตรายทั้งลำบากเจอสารพัดทุกรูปแบบข้าผ่านทุกอย่างทำเพื่อเจ้าได้แล้วพูดได้เลยว่า สมองข้าเป็นเลิศเลยเก็บชีวิตกลับมาบอกเจ้าได้เดาสิว่าข้าไปเจอใครที่13หอเสื่อมโทรม เชียวอี้เฉียนคุณ เจ้ารู้ได้ไงอะจะแอบตามข้าเหรอเดี๋ยวนะเจะโจมตีหอโบตันอยู่ไม่ใช่เหรอ ฟังผิงใจเป็นคนความคิดแปลกๆ บนโลกนี้คนที่เพ้อฝันเหมือนเขา คงจะมีแต่เฉียวอี้เฉียนคุณที่บ้าคลั่งเหมือนกัน ไม่ว่าจะฟางผิงใจหรือเฉียวอี้เฉียนคุณ พวกเขาสองคนสำหรับร้านกระแสลมแล้วยังไงก็เป็นแค่ตัวเสริมเท่านั้น แต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังควบคุมทุกอย่าง เกรงว่าจะเป็นคนอื่น มีเหตุผลนะ เจ้าต้องไม่รู้แน่นอน ใครเป็นคนพาเฉียวอี้เฉียนคุณไป เป็นเด็กคนหนึ่ง ทำภารกิจสำเร็จแล้วของข้าล่ะขอแค่เจ้าให้ข้าจะให้พลิกชะตาอะไรหรือจะฆ่าเวลาก็ได้หมด เฉียวอี้เฉียนคุณดูเหมือนจะรีบมาจากไหนสักแห่งข้าทำไปถึง13หอได้ยินพวกเขาคุยกัน ได้ เรื่องที่พวกเขาคุยกันแต่ข้าจะฟังไม่เข้าใจแล้วก็รู้ว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเทพอะไรพลิกผันชะตาอะไรกลับหัวอะไรยังมีอีกเฉียวอี้เฉียนคุณให้ความสำคัญกับเด็กนั่นมากน่าสงสัยมากๆแต่เจ้าพูดถูกอยู่หนึ่งคำฟังผิงใจก็คือคนบ้า เบื้องหลังหลิวเหยียนยังมีคนจริงๆถูกคนอื่นชักใยยังคิดว่าตัวเองฉลาด จอมยุทธหวีอ๋อ ข้า มีเรื่องอยากคุยกับคุณชายถังตามลำพัง พวกเจ้าสองคนสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะมีความลับอะไรที่ข้าฟังไม่ได้หึได้คุยกันเลยข้าจะไปกินข้าวอาศัยทำกับข้าวไว้รีบมาละ รู้แล้วนะจอมยุทธหวีหาข้ามีเรื่องอะไร ท่าน เหตุใดถึงไม่เปิดโปงข้า หมายความว่าอะไร เรื่องที่ข้าแทงท่านบาดเจ็บที่หอโบตัน ข้าแค้นที่ท่านหลอกใช้เมืองราชากระบี่ยิ่งสงสัยมาตลอด ข้าอยากแก้แค้น ท่านไม่ใช่ว่าไม่รู้ ท่านก็แค่อยากแก้แค้นเท่านั้น หากข้าเป็นท่านข้าก็อยากแก้แค้นเช่นกัน คนยุทธภพแก้แค้นไม่แยกแยะถูกผิด ถังลี่ฉือ ท่านมอบบุญคุณให้ศัตรูครั้งแล้วครั้งเล่า ต้องการอะไรกันแน่ อยู่ในยุทธภพศัตรูของข้าเยอะกว่าปลาในแม่น้ำซะอีกทำไมข้าต้องมอบบุญคุณให้ศัตรูด้วย หากท่านตั้งใจแน่วแน่ มุ่งมั่นจะแก้แค้นให้ได้เหตุได้หลังจากแทง1 กระบี่นั่นแล้ว ไม่เคลื่อนไหวอะไรอีก แล้วเหตุใดไม่ตามอุ๋ยชี่เฟิ่งเข้าร่วมกับร้านกระแสลม ตรงกันข้ามกลับมาที่สมาคมกระบี่จงหยวน จอมยุทธหวี กระบี่นี้ของท่านสำหรับข้าแล้วไม่สำคัญอะไร กระบี่เปลวหงส์
มันอยู่กับท่านได้ยังไง วันนั้นที่เมืองราชากระบี่ดีที่มีดาบเล่มนี้ ถึงระงับพิษได้ภายใน500 จั่งเมืองราชากระบี่ไม่ถึงกับถูกทำลาย ท่านไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าติดหนี้บุญคุณข้าเพียงแค่ หากท่านทำให้กระบี่นี้คมไม่ได้ ท่านในตอนนี้ แม้แต่จะบอกให้อภัยข้าก็ไม่มีสิทธิ์ อ้าวคุณชายถังมาแล้วเหรอ ประมุขเศร้าตามหาข้าคงมีเรื่องสำคัญหารือ นั่งสิ ที่นี่นะมีแค่เรา2 คนมาไม่ต้องแสดงแล้ว นี่ เลือดที่กลืนกลับไปตอนที่อยู่โถงว่านหัวตอนนี้อ้วกได้แล้วถ้าเพิ่งอ้วกเสร็จ ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก อ๋อ ขอบคุณมาก ศึกใหญ่ครั้งเนี้ยสมาคมกระบี่เสียหายหนัก ร้านกระแสลมเองก็ถูกโจมตีอย่างหนัก คงจำเป็นต้องหลบไปชั่วคราว ดังนั้นตอนนี้จึงมีเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าคุณชายถังบาดแผลที่ได้รับจากวางปี้ลั่วคงยังไม่หายดี ครั้งนี้ที่หอโบตันยังบาดเจ็บซ้ำซ้อนอีก ดังนั้นการตามหาหมอเทวดาช่วยท่านฟื้นฟูพลัง จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ความสงบของยุทธภพยังคงต้องขึ้นอยู่กับท่านนะ ข้าคงแบกภาระอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ไม่ไหว คุณชายน่ะอาจไม่ได้มาเพื่อความสงบของยุทธภพ แต่ข้าจะมอบหลิวเยียนให้ท่านจัดการ ที่แท้ประมุขเศร้ารู้ว่าจะต่อรองยังไง โอ้ชมกันเกินไปแล้ว คุณชายถังพักรักษาตัวให้สบาย เรื่องของสมาคมกระบี่ก็มอบให้ข้ากับพวกจอมกระบี่จัดการเถอะ เพียงแต่ หมอเทวดา ไม่ยุ่งโลกภายนอก ต่อให้ข้าอยากรู้ เกรงว่าก็ไม่มีทางรู้ได้ อ๋อ เรื่องนี้วางใจได้ เท่าที่ข้ารู้ในสมาคมกระบี่ของเรามีคนผู้หนึ่ง เป็นสหายเก่าของหมอเทวดาชื่อซุยตัวผอ ถ้าหากว่าเชิญหมอเทวดาซุยตัวผอมาสมาคมกระบี่ได้ จะถือว่าดีมากเลย ฮัทใช่ลมบนเขานี่พัดเย็นไปหน่อย คนบนเขาไม่น่าจะเป็นหวัดจากลมใช่ไหมเนี่ย ทางนี้จับไม่ได้สิ ประมุขเศร้า เอาสิผู้สังเกตทางนี้มันจับไม่ได้สิ ประมุข ประมุขเศร้าผู้สังเกตถัง อาช้างช่วงนี้ฝึกวิชาเก่งขึ้นนะ เมื่อครู่นี้ข้าเห็นแล้ว แขนจะต้องยกให้สูง ออกมาถึงจะมีแรงเป็นไหมล่ะเสี่ยวชีสูงขึ้นเยอะเลยนะ จะโตทัน10พี่3แล้วนะเนี่ยเปาเมื่อวานนี้ข้าเห็นเจ้าเขี่ยผักในชามข้าวทิ้ง อย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะ ประมุขเศร้าถูกท่านจับได้ซะแล้ว แน่ ประมุข อยู่ เศร้า แล้ว ท่านสอดส่องละเอียดมากงั้นพวกเราไปนอนก่อนนะ ไปนอนกันได้ กันเลย ไปเลย คนหนุ่มคนสาวควรจะออกมาขยับร่างกายหน่อย อยู่กับสหายบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ขังตัวเองอยู่ในห้อง ชุนคืนนี้ห้องครัวทำไก่ย่าง หอมมากเลยนะ เจ้ากินหรือยังอ่ะ ต้องกินอะไรบ้างนะ แบบนี้แผลจะได้หายเร็วขึ้น อาจารย์ข้ากินไปแล้ว แล้วโอ้ยเหลือเพียบชุนศึกที่หอโบตันไม่โทษเจ้าแล้ว อาจารย์ข้าเหนื่อยแล้ว ได้งั้นเจ้าก็พักเถอะที่แท้ ความทุกข์ของประมุขเศร้า ก็เกี่ยวกับแม่นางจง ข้ารู้แต่แรกแล้วว่าท่านดูออก ดังนั้นท่านก็เลยตั้งใจวางแผนเพื่อให้ข้ามาที่นี่ใช่ไหมล่ะ
ท่านก็เห็นแล้วนี่ ชุนขังตัวเองอยู่ในห้องไม่ดื่มไม่กิน ไม่พูดคุยกับคนอื่นเลยที่จริงทุกคนก็ไม่ได้โทษนางแล้ว แต่นางกลับก้าวข้ามกำแพงในใจของนางไม่ได้ ไม่ให้อภัยตัวเอง คุณชายถังคือว่าท่านประมุขเศร้าวางใจข้ารู้แล้วหรืออ๋อขอบคุณคุณชายถังมากไม่เป็นไรทำไมต้องช่วยนางอ่ะทุกอย่างเป็นเพราะนางจะทำยังไงได้ใครให้นางเป็นประมุขเศร้าเลยหากทำตามแผนเดิมของคุณชายถังซึ่งหอโบตันครั้งนี้สมาคมกระบี่คงไม่เสียหายหนักเช่นนี้มีสิทธิ์อะไรกลับมาสนุกสั้นเกินอย่าฝันไปเลยใช่อย่าได้ฝันอย่าได้เพ้อฝันว่าข้าได้แล้วเลิกพูดได้แล้วทุกอย่างเป็นเพราะนางอ่ะหยุดว่าข้านะวางไว้หน้าประตูก็พอแม่นางจงคุณชายถังสะดวกหรือไม่เชิญท่านคุณชายถังช่วยข้าที่หอโบตันข้าควรขอบคุณอย่างเป็นทางการถึงจะถูกแต่ตอนนี้ข้าไม่รู้จะเผชิญหน้าอย่างไรจริงๆไม่กล้าสู้หน้าท่านศึกที่หอโบตันเพราะเรื่องของข้าทำให้เกิดความเสียหายมากมายศึกที่หอโบตันความเสียหายที่ทิ้งไว้หากต้องมีสักคนที่ต้องออกมารับผิดชอบนั่นควรเป็นข้าที่เป็นผู้บัญชาการมารับผิดชอบแม่นางจงเจ้าไม่จำเป็นต้องรับไว้เองทุกอย่างนอกจากนั้นตอนที่ตัดสินใจโจมตีหอโบตันคนของสมาคมต่างฮึกเหิมไม่มีการบีบคั้นแม้แต่น้อยคุณชายถังท่านเป็นแบบนี้เสมอท่านปลอบข้าเช่นนี้ข้าไม่รู้สึกดีขึ้นสักนิดที่ข้ามาหาถึงที่นี่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจเจ้าเป็นเพราะสมาคมกระบี่อยู่ในช่วงต้องใช้คนขาดแม่นางจงไม่ได้พรุ่งนี้ข้าจะต้องเดินทางไกลข้าอยากจะไปได้อย่างสบายใจเชื่อว่าประมุขเศร้าคงคิดเช่นนี้เหมือนกันท่านคิดว่าสมาคมกระบี่ยังต้องการข้าเหรอที่ผ่านมาแม่นางจงไม่เคยทำความผิดข้าก็พอมีประสบการณ์ที่ไม่เคยทำผิดมาก่อนเช่นกันเมื่อก่อนข้าเพราะเดินผิดไป1 ก้าวจึงเกิดความเสียใจที่ไม่อาจย้อนกลับทำได้แค่แบกรับความผิดไว้แล้วเดินต่อไปก้าวแล้วก้าวเล่าในความมืดเพราะไม่มีทางเลือกแต่ว่าหากมัวจมกับความเศร้านั่นคือการไม่ให้เกียรติผู้ล่วงลับอย่างที่สุดดังนั้นยิ่งแบกไว้มากยิ่งต้องเดินต่อไปข้างหน้า
แบกภาระอันหนักอึ้งเช่นนี้ นั่นจะไม่ทำให้ล้มง่ายหรอกเหรอ จะถูกหัวเราะเยาะไหม ล้มก็ลุกขึ้นมาสิ ใครหัวเราะเยาะเจ้า เจ้าก็ปล่อยให้เขาหัวเราะ เดินพ้นความมืดก็จะเจอแสง คมหอกคมดาบในอดีต ก็แค่อุปสรรคเล็กน้อยเท่านั้น แต่จะมีใครที่ทำได้ ใครที่จะทำได้นะแม่นางจงที่ข้าเคยรู้จัก นางต้องทำได้แน่นอน ฟ้ามืดลงแล้ว ผู้แท้ถังต้องขอตัวก่อน ขอบคุณ คุณชายถัง นี่ไอ้พวกชั่วสมาคมกระบี่นั่นน่ะมันทำลายหอโบตันไปกว่าครึ่งแล้ว อารมณ์เสียอยากหาที่ระบายเฮ้ยไอสัตว์ไม่มีตา เดินสุ่มสี่สุ่มห้า เจ้ากล้ามากนะ คารวะหัวหน้าคณะ ต้นไม้ใหญ่ทุกต้นในเรือนเหมยพลิ้วลมเจ้าแต่ไม่ได้ต่อให้เด็ดใบไม้ใบเดียว ก็ต้องแลกด้วยชีวิต ขอรับ ไปสู้เชอให้เจ้าไปรวบรวมเพชฌฆาตดำเป็นยังไงบ้างแล้ว จัดการเรียบร้อยแล้ว ถ้าผมมาตอนอยู่คนเดียววิ่งป่าราบไปนะก็เอาไฟเสยใต้คางให้ผวาสักนิดไปกันเถอะ ข้าออกไปแล้วกลับมาท่านยังคิดไม่ได้อีก มีสติถึงจะชนะ รีบหน่อย ไม่ต้องบน่นหมากตาสุดท้ายที่นายท่านทิ้งไว้ หัวหน้าเคยพูดไว้ร้านกระแสลมไม่ใช่ของข้าคนเดียว หัวหน้าคณะก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง นายท่านพูดได้มีเหตุผล ในเวลานี้ หัวหน้าคณะยังมีอารมณ์เดินหมาก ถึงหอโบตันจะเสียหาย แต่สมาคมกระบี่ก็เสียหายอย่างหนักเช่นกัน ทั้งสองฝั่งต้องการฟื้นฟู งั้นก็พักรบชั่วคราว เก็บสะสมกำลัง เป็นการต่อสู้อย่างหนึ่ง การเดินหมากก็เช่นกัน ความสุขของการต่อสู้ก็คือ เวลาที่รู้ผลแพ้ชนะ ไม่ว่าจะเป็นโชคที่พลิกผันรวดเร็ว หรือเป็นการวางแผนที่ใช้สมอง บางคนก็ยอมแลกทุกอย่าง หมดเนื้อหมดตัว แท้จริงแล้ว หลักการเดิมพันควรเดิมพันเล็กน้อย ไม่สนแพ้ชนะ ถึงจะไม่ยึดติด ไม่สนแพ้ชนะก็ชนะไม่ได้ ไม่ยึดติดก็ไม่เป็นมาร ดูสิ ท่านแพ้แล้ว นี่เป็นความสะใจที่ชนะ เศร้าจากการแพ้ ถึงข้าจะแพ้
แต่ไม่ได้เศร้าเชิญนายท่านพักรักษาตัวนางเป็นกำลังสำคัญของร้านกระแสลมทหารแพ้ที่ท่านพากลับมาไม่มีวันสู้นางได้ หรือว่าชีฟังเขาหนีไปแล้วฮิปเปอร์จิมหนีเสียแล้ว มุกของเจ้าไม่ตลกสักนิด ไม่มีใครหนีการควบคุมของร้านกระแสลมได้ ประมุขมาเพื่ออำลาเหรอไม่อยู่สมาคมกระบี่ต่ออีกสักหน่อย ไม่ได้ออกจากวังปี้ลั่วมานาน ครั้งนี้ออกมานานเกินไป รู้สึกไม่ชินนิดหน่อย ศึกที่หอโบตันชนะในความเสี่ยงสมาคมกระบี่ต้องขอขอบคุณวังปี้ลั่วที่ยื่นมือช่วยเหลือ เพียงแต่ตอนนี้ที่ประมุขใส่ใจยิ่งกว่าคงจะเป็นท่าทีของราชสำนักต่อวังปี้ลั่ว แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องที่ข้าใส่ใจ แต่ว่าเรื่องที่ข้ายิ่งสงสัยคือ การเปลี่ยนแปลงของคุณชาย เพียงเวลา10 กว่าวันใจของคุณชายก็เปลี่ยนไป คุณชายถังตอนนี้ยอมที่จะเปิดใจมากขึ้น ท่านประมุขแอบส่องจิตใจคนอื่นไม่ใช่นิสัยที่ดีเลยนะ ข้าส่งจดหมายถึงพ่อบุญธรรมรายงานต่อฝ่าบาทแล้ว เรื่องผลงานของวังปี้ลั่ว ขอบคุณ นี่เป็นข้อตกลงของเรา สอนไม่เข้มงวดคืออาจารย์ละเลย บุตรไม่ศึกษาเป็นสิ่งไม่สมควรวัยเยาว์ไม่ศึกษาโตมาจะทำอะไรหยกไม่เจรไนยก็ใช้ไม่ได้ คนไม่เรียนไม่รู้ ถูกผิด คนไม่เรียนไม่รู้ถูกผิด ลืมอีกแล้วเหรอ คนไม่เรียนไม่รู้ถูกผิด การเป็นบุตร ดูเหมือนเรื่องที่ข้าสงสัยมีคำตอบแล้ว จิ้งจอกถังยังไม่กลับมา การเปลี่ยนแปลงของคุณชายเป็นเพราะพวกเขา กินหรือไม่กิน ไม่ได้ ถ้าอาจารย์ยังไม่มาใครก็ห้ามกินข้าว อาศัยรถมือยอดเยี่ยมประมุขหวานวี่ไม่สู้อยู่ต่อกินข้าวก่อนค่อยไป ไม่ล่ะ คุณชายถังข้าเชื่อว่าเราคงมีโอกาสพบกันอีก เจ้ากลับมาได้สักที นั่งรอเจ้ามาตั้งนานข้าอยู่จะตายอยู่แล้ว หิวตายเลยเหรอ ข้าไม่ได้ว่าพวกเจ้าเนอะพวกเจ้าแอบข้าไปทำศึกที่สะเทือนฟ้าดินได้ยังไงเหรอ นายว่าหิวจะตายแล้วไงทำไมล่ะ ไม่ตายแล้วเหรอ เพราะเจ้าเลยทำไมต้องให้ข้าไปสอดแนมตอนนั้นให้ได้อะเลิกคบต้องเลิกคบ1 ก้านทูบ ผู้อาวุโสเสวียเซียนจือมาแล้ว นึกว่าผีผู้อาวุโสทำไมโผล่มากระทันหันอีกแล้ว ประมุขเศร้าว่า มีแต่ท่านที่รู้ทาง ตะเกียบของข้ายังมีทางอะไรอีก นี่1 ก้านทูบถึงแล้ว อย่ายุ่งเรื่องคนอื่น เจ้าจะไปไหนกันแน่ ไปชมธรรมชาติกินของอร่อยๆไม่พาเจ้าไปหรอกรถมือของอาเสยดีอะไรขนาดนี้เนี่ย ผู้อาวุโส จิ้งจอกน้อย ตอนนี้รู้จักเรียกผู้อาวุโสแล้ว อะไรที่ประมุขเศร้าว่าข้ารู้ทางไปที่นั่น เห็นชัดๆว่ามีแต่ข้าเท่านั้นที่รู้ทางไป ข้าอยากพูดว่าเดือนที่แล้ว เงินดอกเบี้ยที่ค้างข้าคืนหรือยัง
ดอกเบี้ยอะไร ดอกเบี้ยอะไรคิดเป็นเดือนข้าไม่รู้ ต้นยังไม่คืนเลย จะเอาอะไรใช้ดอก พอแล้ว ไหนว่าจะไปหาสุยตัวผอรักษาแผล เรื่องที่น่ายินดีขนาดนี้ พูดเรื่องเงินบาดหมางใจเปล่า ไปหาหมอเทวดาสุยตัวผอเหรอจะได้รักษาโรคเก่าสักที ครั้งนี้ต้องพาข้าไปด้วยนะ อาจารย์ ข้าก็จะไปด้วย หนทางยาวไกล เจ้าไม่ต้องไปหรอก จะไป ตอนที่ท่านไปหอโบตัน เสี่ยวซือเป็นห่วงท่านมาก ๆ มีแค่เสี่ยวซือเป็นห่วงเขาเหรอ นอกจากเสี่ยวซือไม่มีใครเป็นห่วงเขาแล้วเหรอ จิ้งจอกน้อย ความรู้สึกที่มีคนเป็นห่วง เป็นยังไงบ้าง เคยสัมผัสบ้างหรือยัง เช่นนั้นก็ไปด้วยกันเถอะ นั่นแหละ ไปกินข้าวเถอะ ครับ ชิวหวิน กินอีกคำสิ ลาเซนกิน ลองชิมอันนี้ ลองชิมดูสิ อร่อยนะ ประมุขไม่มีเรื่องด่วนอะไรทำไมถึงไม่อยู่กินข้าวกับคุณชายถัง เจ้าดูออกหรือยัง ทั้งที่เขาเจ็บปวดทรมาน แต่ฟื้นอดทนมาตลอด ประมุขพูดถึงคุณชายถังเหรอ แต่คำถามที่ข้าเพิ่งถามเกี่ยวข้องอะไรด้วย หากจะอยู่ต่ออีกหน่อย ข้าคงอดไม่ได้ที่จะเตือนเขา เขาไม่ชอบให้ใคร แอบส่องความในใจเขา ดังนั้นไปเถอะ บาดแผลหายช้าขนาดนี้เลยเหรอ คุณชายถัง ท่านเองก็เป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกัน ท่านก็น่าจะรู้ว่าผู้ที่เป็นสัตว์ประหลาดเทิดทูนผู้มีพระคุณเหนือสิ่งอื่นใด มนุษย์แรกเกิด จิตใจดั้งเดิมดีงาม ต่อให้ข้าเป็นสัตว์ประหลาด ชีวิตก็มีทางอื่นให้เลือกเหมือนกัน วิชาสับเปลี่ยนพลังเหรอ อี้เฉวยอิงหยาง เจ้าใช้ชีวิตที่เหลือของฟางโจวหลอกลวงเขาเช่นนี้เอง เพื่อช่วยเจ้าให้ฝึกคัมภีร์คืนชีพ ยินดีและโกรธ แต่กลัว เศร้า คำที่ และ เจ้าหล ก อก ลัว ข้าตอนที่อยู่วัง รัก พี่ เก รู้ ลียด ไหม ต้องการ ข้า เจ็ด ไปหา อารมณ์ โจตี้ แต่ที่นั่น อันนี้ ไม่เหลืออะไรเลย พวกเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา มีครบ7 อารมณ์ อาจโกรธด้วยอารมณ์ และเข้าใจผิด แต่ข้าเชื่อเจ้า หรือนี่เป็นการพิสูจน์มิตรภาพ7 ปีในหอโจตี้ คิดว่า7 ปีเป็นเรื่องจริง แต่ความจริง7 ปีของหอโจตี้ล้วนสร้างจากภาพลวงตา
กินเยอะๆหน่อย อุ้ยเล็บหลุดละมั้งกินเยอะขนาดนี้ไม่เห็นมันโตขึ้นเลยกินซะกินปกติที่จอกถังตรงเวลาในว่าจะเดินทางตอนรุ่งสางนี่ก็เกือบจะสว่างเต็มทีแล้ว ยังไม่มาอีก มาแล้ว จิตใจผ่อนคลายอดไม่ได้ที่จะแอบนอนตื่นสาย คุณชายถังผมของท่าน มากันครบแล้วนะ อีกแล้ว แผนที่ให้พวกเจ้าไปเองเถอะคนบนเขาเจ้าพี่จิ้งจอกน้อยเกิดอะไรขึ้นทำไมผมถึงขาวล่ะ นี่ปกติมากไม่ใช่เหรอผู้อาวุโสของท่านขาวกว่าข้าอีก ไปข้าอายุ300 กว่าปีแล้วที่ติดหนี้ต้องใช้จริงแท้แน่นอนในเมื่อเจ้าเป็นเจ้าหนี้ของข้างั้นข้าส่งพระก็ต้องส่งให้ถึงวัดอาเสยกับเสี่ยวสือเราอยู่ที่ประตูเขาเรียบร้อยแล้วไปเถอะไปกันได้แล้ว ประมุขเศร้าลาก่อนนะไปเถอะ อาจารย์อาท่านมาทำอะไร ชุนแผลดีขึ้นบ้างหรือยังข้าเป็นตัวแทนผู้อาจารย์อามาเยี่ยมเจ้าโดยเฉพาะโถเอ้ยชุนทำไมเจ้ายังอยู่ที่นี่ล่ะไม่กลับห้องที่สำนักซ่านเฟิงเหรอ ตอนนี้ข้าไม่ใช่เจ้าสำนักซ่านเฟิง พูดอะไรเจ้าสร้างความชอบให้สมาคมกระบี่มากมายศึกที่หอโบตันหยกงามเจ้าเสี่ยงเป็นคนแรกใช้ชีวิตตัวเองแลกกับชีวิตสิทธิ์อื่นใครกล้าบอกเจ้าไม่ใช่เจ้าสำนักซ่านเฟิงข้าจะเป็นคนแรกที่ไม่ยอมปะโถเอ้ยห้องเล็กขนาดนี้จะรักษาแผลได้ยังไงรีบกลับไปที่สำนักซ่านเฟิงรักษาตัวดีๆเด็กๆช่วยเจ้าสำนักย้ายข้าวของเร็วครับ ระวังกันหน่อยนะ อาจารย์อานี่มันเรื่องอะไรกัน เดิมทีเจ้าก็เป็นเจ้าสำนักจงในใจข้าเจ้าเป็นมาตลอดนะ นี่มันอากาศบ้าอะไรเนี่ย เทียบกับฉายาของข้าวายุหิมะคืนทุลียังเทียบไม่ค่อยติดนะดูท่าแล้วหิมะคงไม่หยุดเร็วๆนี้แน่นี่แท้อาเสยกับเสี่ยวสือรอที่ปากถ้ำ หิมะตกเช่นนี้เราคงไม่เจอทางที่เดินได้แน่ ช้าก่อน เจ้าคงรู้สึกว่าหินดำนี้แปลกๆใช่ไหมข้าเพิ่งพบว่ามันเหมือนกับที่ข้าเห็นก่อนหน้านี้เป๊ะอย่าบอกนะว่าท่านไม่รู้ทางและพาเราเดินวนไปมา เจ้าเพ้อเจ้าอะไรข้าไม่รู้จักทางได้ยังไงแล้วแวกนี้เต็มไปด้วยหินดำเหมือนกันหมด ไม่ใช่หินเหรอ ที่ถูกก็คือเป็นก้อนอิฐที่ใช้สร้างกำแพงเมือง อิฐกำแพงอะไรเปราะขนาดนี้แค่บีบก็แตกแล้ว ๆเผาจนกรอบ ไฟอะไรแรงขนาดนี้เขาอิฐกำแพงจนเปราะได้อีกอย่างที่นี่กันดารรกร้างไม่เหมือนมีเมืองอยู่เลยมีที่นี่มีแคว้นเล็กๆแห่งหนึ่งเรียกแคว้นกูโม่ไม่เคยได้ยินข้าเคยได้ยินเรื่องข่าวขอให้เชื่อมือ13 หอแคว้นกูโม่เป็นแค่เมืองเล็กๆเมื่อเกิดโรคระบาดเพื่อหยุดยั้งโรคระบาดฮ่องเต้รวบรวมศพแล้วเผาแต่ไม่ทันระวังเกิดไฟไหม้ขึ้น
เผาวอดทั้งเมืองภายในคืนเดียว ขอถามเหมือนเดิมนะ ไฟอะไรแรงขนาดนี้ เผาเมืองได้ทั้งเมือง หรือจะพูดได้อีกอย่างว่าฮ่องเต้แคว้นกูโม่ทำให้เทพโกรธส่งโรคระบาดก่อน แล้วตามด้วยเพลิงสวรรค์ เพลิงสวรรค์ เดี๋ยวนะ แล้วหมอเทวดาจะอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หาทางไปต่อกันเถอะผู้อาวุโส 不问何处落脚，不顾浮生跌倒，不惧众生险要，展翅飞高，只为心中正道，光明笼罩，是要冲一笑。 เจ้าเหนือดูสิพวกเนี้ยล้วนเป็นยาบำรุงร่างกาย เราเป็นครอบครัวของสมาคมกระบี่หากเจ้าไม่พอใจบอกอาจารย์อาได้ทุกเมื่อนะอาจารย์อาจจะเตรียมให้เจ้าทันทีหากห้องยังทำไม่สะอาดเรียกสิทธิพี่สิทธิน้องมาช่วยก็พอ อาจารย์อาไม่ได้คิดว่า อาจารย์เพื่อจะช่วยข้าเลยทำร้ายคนในสมาคมมากมาย เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ ถึงในตอนแรกประมุขเศร้าจะลังเลอยู่บ้างแต่ว่าผู้ชายทางผู้จามุ่งมั่นทรงพลังบอกชุนเอ๋เป็นแบบอย่างให้สิทธิ์ในสมาคมจะทอดทิ้งไม่ได้เด็ดขาดไม่งั้นคนจะหมดศรัทธางั้นก็ให้ร้านกระแสลมได้เห็นความสามัคคีของสมาคมกระบี่เราสนับสนุนผู้ชายถังให้สู้ตายกับร้านกระแสลมชุนเอ๋ถ้าพูดเพ้อเจ้อเมื่อครู่เจ้าได้ยินจากใครมา ตอนที่ 26 ถึงในตอนแรกประมุขเศร้าจะลังเลอยู่บ้าง แต่ว่าคุณชายถังผู้จามุ่งมั่นทรงพลัง บอกชุนเอ๋อเป็นแบบอย่างให้สิทธิ์ในสมาคมเราสนับสนุนคุณชายถังเราสู้ตายกับร้านกระแสลม ชุนเอ๋อคำพูดเพ้อเจ้อเมื่อครู่เจ้าได้ยินจากใครมาพวกเจ้าทุกคนมานี่ จอมกระบี่เจียง ไม่ได้นะอาจารย์อา ชุนเอ๋อไม่ต้องกลัว อาจารย์อาจะจัดการให้เจ้าเองต่อไปพวกเจ้ายังจะกล้าผู้ไร้สาระอีกหรือไม่ ไม่กล้าแล้วขอรับ ขอโทษเจ้าสำนักจงซะ เจ้าสำนักจงได้โปรดเมตตายกโทษให้สิทธิ์ด้วย ออกไปได้แล้ว ขอรับ อาจารย์อา เหตุได้จู่ๆทำเช่นนี้ โถ ชุนเหรออ้าวจอมกระบี่เจียง ชุนเหรออาจารย์ได้ยินพวกลูกศิษย์พูดกัน เจ้าย้ายกลับมาสำนักซ่านเฟิงได้ยังไง ประมุขเศร้าพูดเช่นนี้ ชุนเหนือกลับมาได้ ก็เพราะว่านางเป็นเจ้าสำนักซ่านเฟิงน่ะสิ นอกจากนางแล้วตำแหน่งเนี้ยใครจะมานั่งข้าก็ไม่ยอม อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ดูเหมือนประมุขเศร้ามีเรื่อง จะคุยกับชุนเอ๋อเช่นนั้นข้าไม่รบกวนพวกท่านแล้ว อาจารย์ นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อ ดูเหมือนว่าเรื่องมันจะแพร่ออกไปแล้วนะ เรื่องอะไรเหรอ ชุนเอ๋อเจ้าไม่รู้เหรอว่าบนตัวเจ้ามีรอยสักนะ รอยสักอะไร ข้าไม่รู้หรอก นี่เจ้าอ่านเองแล้วกัน เมื่อไม่กี่วันก่อนข้าเคยถามท่านประมุขเศร้าเรื่องรอยสักบนแผ่นหลังแม่นางจง การตามหาองค์หญิงหลางหยาเป็นเรื่องใหญ่ข้าเขียนจดหมายไปบอกพ่อบุญธรรมแล้วหากมีคนในวังมาเยือนประมุขเศร้าไม่ต้องประหลาดใจ หากเจ้าไม่ตายภายใน4 วันข้าจะมอบของขวัญใหญ่ให้เจ้า ของสิ่งนี้จะทำให้เจ้าเป็นคนมีคุณค่า ท่านประมุขพระบิดากับแม่ทัพวี่ฉือมาถึงแล้ว อ๋อ รีบเชิญเข้ามา ครับ พระบิดาถัง เหตุใดคนจากราชสำนักถึงมาหาน้องจง
โอ้คารวะพระบิดา ประมุขเศร้านี่คือแม่นางจงใช่ไหมขอเชิญแม่นางจงตามข้าไปที่ตำหนักฮองเฮาเพื่อให้ฮองเฮาทรงตรวจสอบตัวตน ไปสิ อาจารย์ แม่นางจง เชิญ พระบิดาเชิญ แม่นางจง เชิญ ช่างเถอะ ไว้คราวหน้าค่อยให้น้องจงก็แล้วกัน ถึงแล้ว ข้าทำหน้าที่เพื่อคุณธรรมแล้ว เจ้าจิงจอกน้อย ดูแลตัวเองด้วยนะ ผู้อาวุโสเสวียเส้นจือ มีอะไรหรือ ดูเหมือนการขอให้สุยตัวผอช่วย ไม่ใช่เรื่องง่าย อ๋อ ง่าย ง่ายจะตายไป นางก็อยู่ตรงนั้นแหละ เจ้าเดินไปเคาะประตูขอให้รักษา นางยอมให้รักษาก็รักษา หากไม่ยอมค่อยหาวิธีอื่น ไม่ลำบากหรอก หากไม่ลำบาก แล้วท่านหลบทำไม เฮ้ยใครเขาหลบกัน เสียเส้นเจอแต่เขาไม่รู้จักตาย เอาเรื่องยุ่งยากอะไรมาอีก เจ้าเปลี่ยนใจแล้วเหรอ ตกลงจะมอบเสียวเสวยฝูให้ข้าแล้วใช่ไหม เจ้าอย่าฝันไปเลย เราตกลงกันแล้วให้เสียฝูอยู่กับข้า เจ้าคิดจะบิดพลิ้ว ไม่มีทางซะหรอก ข้าไม่ควรให้เสวยฝูตามเจ้าไปเลย วันๆเอาแต่เที่ยวเล่น เคยดูแลนางบ้างไหม ผู้อาวุโสเสียฝูคือใครอ่ะ ไอ้ผู้ใหญ่คุยกันเด็กอย่าพูดแทรก เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย นี่สุยตัวผอเหรอทำไมดูสาวจัง เฮ้ยโถเอ้ยอย่าหลงกลรูปลักษณ์ภายนอก นางเป็นหญิงชราอายุเป็นร้อยแล้ว เจ้าชื่ออะไร ข้าน้อยทางลี่ฉือ อี้เฉวยอินหยางที่สมาคมกระบี่ตามล่า อี้ช่วยอินหยางตายไปแล้ว ไม่เกี่ยวกับข้าน้อย ให้ข้าจับชีพจรดูหน่อย เจ้าฝึกวิชาอะไร ที่จริงควรตายไปตั้งนานแล้ว เหตุใดยังมีชีวิตอยู่ ผู้อาวุโสสนใจด้วยล่ะ ไม่สนใจ เพียงแค่สงสัยอะ
เจ้ามานี่ฮะข้าเหรอเป็นเช่นนี้จริงด้วย อย่างนี้นี่เอง อาการบาดเจ็บของเจ้าไร้ยารักษา อาการบาดเจ็บของข้าไร้ยารักษาจริงๆ ผู้อาวุโสจนปัญญาก็เป็นเรื่องปกติ เจ้าเด็กนี่ดูแคลนใครกัน ข้าแค่บอกว่าไร้ยา หาใช่จะรักษาไม่ได้ ก็แค่ไม่มีตัวยา แต่ก็รักษาได้ตามอาการ ผู้อาวุโสหมายความว่ายังไง เหล็กแสงอรุณเป็นตัวยาที่ใช้รักษาสหายผู้นี้ของเจ้า หลาย10 ปีก่อนมีเหล็กประหลาดจากนอกโลกตกลงทางทิศอาคเนย์บนเขากระจกทิพย์รูปร่างคล้ายผลึกแก้วส่องแสงระยิบระยับเรียกว่าเหล็กแสงอรุณบนโลกมีอยู่เพียงที่นั่นเพียงแต่ภูมิประเทศสูงชันมีปรากฏการณ์ประหลาดหลาย10 ปีนี้คนจำนวนมากต้องการขึ้นไปเก็บมันสุดท้ายไม่ตายอยู่บนยอดเขาสูงไม่ก็หายสาบสูญไร้ร่องรอยเรื่องแค่นี้ยากตรงไหนในวรยุทธ์ของพวกเราจะเอามาไม่ได้ชัวร์เหรอ พรุ่งนี้ข้าจะไปเอามา ข้าจะไปกับพี่เซิน อย่าคิดว่าวรยุทธ์สูงแล้วจะขึ้นได้ง่ายๆที่นั่นอันตรายกว่าที่คิดเป็น100 เท่าอันตรายอย่างไร ไม่อยากจะพูดเว้นแต่ตาเท่านี่จะมอบเสวียฝูให้ข้าเจ้าอย่าฝันไปเลย เสียฟูผู้นี้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้อาวุโสเหรอเฮ้ยคงไม่ใช่อาวุธพิเศษอะไรใช่ไหม คุณชายถังเจ้าตามข้าเข้ามาคนอื่นๆรออยู่นี่หลายวันนี้เกิดอะไรขึ้น หรือว่าสมาคมกระบี่จงหยวนบุกมาแล้ว ในเมื่อมาแล้ว หลบซ่อนไม่ใช่ท่าทีของสมาคมกระบี่เลยนะ ท่านประมุขช่างเฉลียวฉลาดนัก คุณชายท่านนี้สง่างามผิดปกติ ไม่ใช่คนของสมาคมกระบี่อย่างแน่นอน ขอถามชื่อแท้เหตุใดมาปรากฏตัวที่หอโบตันข้าน้อยเตี๋ยปั้นฉงว่าฟางผิงใจอยากขอให้ท่านประมุขช่วยเหลือเล็กน้อยที่แท้ก็ประมุข13 หอเสื่อมโทรมที่เลื่องลือเพียงแต่ด้วยความสามารถของท่านจะมีเรื่องใดที่ข้าสามารถช่วยได้เหรอข้าน้อยมาตามหาคนเสียดายที่หอโบตันไร้ซึ่งผู้คนจึงได้แต่เฝ้ารออยู่ตรงนี้แต่ก็โชคดีที่ความเพียรไม่ทรยศคนตั้งใจทำให้ข้าน้อยได้พบกับท่านประมุขท่านต้องการตามหาใครนายท่านหลิวเยียนแห่งร้านกระแสลมข้ามีเรื่องต้องคุยกับเขาเสียดายที่ข้าก็อยากรู้เบาะแสในท่านเช่นกันท่านไม่เห็นเหรอว่าหอโบตันแห่งนี้ได้ผู้คนมานานแล้วดูเหมือนว่าข้าคงต้องจับคนสำคัญของร้านกระแสลมสักคนถึงจะดึงดูดความสนใจของนายท่านหลิวเยียนได้ทีนี้รู้เบาะแสของนายท่านหลิวเยียนหรือยังประมุขฟางมือสังหารที่ทรยศยังมีทางรอดอยู่ไหมแน่นอนว่าไม่มีแล้วท่านคิดได้ยังไงว่าร้านกระแสลมจะเห็นใจผู้ใต้บังคับบัญชามากกว่า แม่นางงดงามเช่นนี้ท่านหลิวเยียนจะไม่เสียดายเลยเหรอ ประมุขฟางช่างมีอารมณ์ขันนะงั้นเอาอย่างนี้ประมุขฟางปล่อยข้าไปก่อนพรุ่งนี้ค่ำข้าจะพานายท่านมาพบกับท่านให้ได้คำพูดแม่นางเชื่อถือได้เหรอ13 หอเป็นสถานที่ค้าขายทำการค้าท่านควรตั้งราคาที่ผู้ซื้อจ่ายไม่ได้มิใช่เหรอในเมื่อเป็นการค้า1คือเชื่อถือ2คือให้เกียรติท่านต้องการทำการค้า
จะล่วงเกินลูกค้าได้ยังไง วาจาแม่นางช่างฉลาดหลักแหลมทำให้ข้าต้องมองแม่นางใหม่ซะแล้ว ได้ เช่นนั้นรบกวนช่วยแจ้งนายท่านว่าข้ารอเขาอยู่ ผู้อาวุโสมีเรื่องอยากถามข้าเหรอ ไม่มี ท่านอยากถามข้าว่าข้าเป็นใครกันแน่ เหตุใดมีร่างกายที่พิเศษถึงเพียงนี้ แสดงว่า ท่านเคยเห็นผู้ที่มีร่างกายแบบเดียวกับข้า ข้าคือหมอเทวดา แค่สัมผัสก็รู้ว่าร่างกายเจ้าไม่เหมือนคนทั่วไป ข้าน้อยมาจากแดนเทียนเหริน แดนเทียนเหริน เป็นสถานที่ใดไม่เคยได้ยินมาก่อน แดนเทียนเหรินกำเนิดจากแดนเสินโจ ในนั้นทุกคนฝึกบำเพ็ญล้วนเป็นผู้มีบุญญา ผู้นำในยามนั้นสัญญาต่อทุกคนจะให้ชีวิตอมตะ ใช้เคล็ดวิชาลับบังคับยกทั้งดินแดนเทียนเหรินจากพื้นขึ้นสู่ท้องฟ้า เพ้อฝันหวังจะขึ้นเป็นเทพ แต่การกระทำที่ท้าทายสวรรค์กลับทำให้ทั่วทั้งแดนเทียนเหรินหายเข้าไปในรอยร้าวของมิติ หลายพันปีต่อมาผ่านความเสื่อมโทรมทั้งห้าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้แคว้นกูโม่ก็สร้างบนซากปรักหักพังของแดนเทียนเหรินดูเหมือนผู้อาวุโสจะไม่สนใจแดนเทียนเหรินแม้เพียงสักนิด ผู้อาวุโสต้องการตรวจรักษาข้ากลับไม่สอบถามอาการป่วยของข้าเลย มีเหรอข้าจะไม่รู้อาการป่วยของเจ้า ที่แท้แล้วเกิดอะไรขึ้น กับผลึกใจในกายเจ้า ข้าเป็นหมอมาหลายปี ไม่เคยเห็นเรื่องประหลาดเช่นนี้มาก่อน นั่นคือผลึกใจของฟางโจประมุขหอโจตี้ สายชิ้นเจ็ดเสียงฟางโจเหรอ เจ้าเอาหัวใจเข้ามาทำอะไร ผลึกหัวใจนี้คือโอกาสที่ฟางโจจะฟื้นคืนชีพ เป็นไปไม่ได้ทำให้คนตายฟื้นคืนชีพทำไม่ได้หรอก แต่ข้าชอบทำในสิ่งที่ผู้อื่นทำไม่ได้ ถึงจะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตาม เจ้าเก็บผลึกหัวใจนี้ไว้ในร่าง ใช้โลหิตของเจ้าหล่อเลี้ยง ไม่ให้มันตาย ผลึกหัวใจนี้คืออาการบาดเจ็บที่สำคัญที่สุดของเจ้า เส้นผมเจ้าขาวคงเพราะสูญเสีย พลังโลหิตถึงขีดสุดหากไม่ใช่เพราะแม่นางที่อยู่ข้างนอกนั่นเจ้าคงตายไปนานแล้ว ใช้โลหิตมนุษย์โอสถมาประคองชีวิตมีแต่ยิ่งต้องใช้มากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วต้องใช้เลือดนางจนแห้งถึงจะพอ ก็เพราะอาการบาดเจ็บนี้ยุ่งยากจึงต้องขอความช่วยเหลือจากท่านยังไงแล้ว เจ้าเก็บผลึกหัวใจนี้ไว้นานเท่าใดแล้ว เกือบ4 ปีแล้ว งั้นข้าจะพูดตามตรงผลึกใจนี้อยู่ในร่างเจ้านานเกินไป มันเชื่อมต่อเส้นชีพจรหัวใจของเจ้าแล้ว ใช้ยาจากเหล็กแสงอรุณรักษาอาการบาดเจ็บได้ก็จริง แต่หลังจากนั้นจะทรุดลงอย่างรวดเร็ว เหมือนดื่มยาพิษดับกระหาย พวกเจ้า2 คนรอดได้เพียง1 เดียว เจ้าคิดให้ดี หากต้องการชีวิตรอดต้องนำผลึกหัวใจนี้ออกเสียแต่เนิ่นๆ
แม้แต่หมอเทวดาเช่นผู้อาวุโสก็ไม่มีทางอื่นแล้วล่ะ ในโลกนี้ บางเรื่องที่ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ เจ้าคิดให้ดี ข้าน้อยทราบแล้ว ขอข้าน้อยใคร่ครวญให้ดีก่อน แท้จริงแล้วคนเราต้องเผชิญฤดูใบไม้ผลิที่ร่วงโรยณผูจิ้นตง ประตูถูกปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในอาราม หัวหน้าคณะ เงียบเหงา นายท่าน หลังต่อสู้กับผู่จูแล้ว ช่วงนั้นเจ้าหายไปไหนมา ข้าบาดเจ็บหนัก ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำใต้หน้าผา เมื่อหายดีจึงกลับมา แล้วผู่จูล่ะ เขาตายแล้วเหรอ บาดเจ็บทั้งคู่ แต่เขาหนีไปได้ เจ้ากำลังโกหกข้า ข้ามีเหตุผลอะไร ต้องโกหกในท่านด้วย เมื่อครู่ตอนกลับมา ที่หอโบตันข้าพบประมุขฟางผิงใจ เขาต้องการพบในท่าน ให้ข้ามาช่วยส่งสาร เขานำแผนที่หอโบตันไปให้สมาคมกระบี่จงหยวนแต่กลับไม่หนีไป ยังอยากจะพบข้าอีกเหรอ เสี่ยวหง ชั่วพริบตาเดียวสังหารคนถึงกระดูก สมแล้วที่เป็นนายท่าน แห่งร้านกระแสลมผู้เชี่ยวชาญสามศาสตร์ ประมุขฟางอย่าได้ลองดีกับโทสะของข้า ข้าน้อยฟางผิงใจ นายท่าน ในเมื่อมาตามนัดแล้ว เหตุใดจะไปซะล่ะ ศึกที่หอโบตัน13 หอไม่มา แสดงว่าประมุขฟางไม่จริงใจร่วมมือ เจ้าเอาแผนที่ไป เลยได้คนเหล่านี้มาเป็นสมุนสินะ ไม่ว่า13 หอจะนิสัยแย่ๆหรือว่าจงใจดูหมิ่นข้าไม่ฆ่าเจ้า ถือเป็นความเมตตาของข้าแล้ว คิดว่าคนเหล่านี้คือกำลังของ13 หอเหรอ ข้าคิดว่านายท่านเข้าใจผิดแล้ว ก่อนพวกเขาจะลงมือ ไม่รู้หรือว่าคนที่จะโจมตี คือนายท่านแห่งร้านกระแสลมผู้เลื่องลือในใต้ล่า พวกเขากล้าหวังให้ตัวเองทำสำเร็จแล้ววันนี้ข้าน้อยมาเพื่อต้องการทำการค้าอีกอย่างกับนายท่าน วิชาคัมภีร์คืนชีพ
สิ่งที่เจ้าต้องการ เจ้าสู้ราคาไม่ไหวหรอก อย่างนั้นเหรอ งั้นหากนายท่านรู้ว่าถังลี่ฉือก็พูดเช่นเดียวกัน จะรู้สึกยินดีหรือโกรธแค้นกันล่ะ เจ้าพูดได้อีก3 ประโยค น้อยเกินไป ขอคิดดูก่อน ข้ารู้ว่าถังลี่ฉือออกจากสมาคมกระบี่แล้ว ประโยคแรก ข้ารู้ด้วยว่า เขาไปที่ไหน ประโยคสุดท้าย ตอนนี้เป็นโอกาส ดีที่สุดที่ท่านจะฆ่าเขา พวกพโสเสียแรงที่ข้านับถือท่านเป็นแบบอย่าง ท่านเป็นคนแบบนี้เองเหรอ แล้วข้าเป็นคนแบบไหนกันล่ะ ลักเล็กขโมยน้อย แถมอุ้มของล้ำค่าผู้อื่นไปอีก ข้าอุ้ม ใช่แล้วใช่แล้วทำให้ข้ากังวลใจอยู่เรื่อยกลัวว่าเจ้าจะทำเสวียฝูหายไปเฮ้ยมีสู้คืนเจ้าของเดิมจะดีกว่าเสวียฝูจะได้มีที่พึ่ง เจ้า นั่นสิผู้อาวุโสเสวียทำไมท่านถึงทำเช่นนี้ล่ะ ข้า เฮ้ย ข้าเดี๋ยวได้สวยตัวผอ คราวนี้เจ้าจับจุดอ่อนข้าได้ เช่นนั้นเจ้าต้องสัญญา เจ้าเลี้ยงจิ้งจอกขนขาวให้ดี ข้าถึงจะอุ้มเสียฝูมาให้เจ้า ได้รีบไปพาเสวียฝูกลับมาเถิดข้าคิดถึงมันใจจะขาดแล้ว ฟางโจวหลิวเหยียนพูดไม่ผิด ที่จริงแล้วข้าเคยหลอกท่าน เจ้ายังไม่ได้บอกพวกเราเลย ว่าเจ้าชื่ออะไร ถัง ถัง ถังอะไร หรือว่าลืมไปแล้วบิดามารดาเป็นใครเหตุใดจึงฝึกวรยุทธ์ได้ลืมไปหมดสิ้นแล้วเหรอ การเสียสละของพวกเขาก็เพื่อความสมบูรณ์แบบของเจ้า การสังหารคือสันดานของเจ้า เช่นนี้ถึงจะเรียกว่าจิตใจดีงามงั้นเหรอ สะดวกหรือไม่ พี่เซินเชิญ เมื่อครู่กำลังคิดสิ่งใดอยู่ กำลังคิดว่าจะไขความลับเขากระจกทิพย์ได้ยังไง ท่านกำลังหวาดกลัว บางครั้ง ความเฉลียวของพี่เซินต่างหากที่ทำให้ข้าหวาดกลัว พี่เซินเคยนึกถึงความตายหรือไม่ คิดอยู่บ่อยครั้ง ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะไม่อยากไปพบหุ้ยเหนียงมือเปล่า แต่ข้ายังคิดเสมอว่า คนเราควรหาทุกวิถีทางเพื่อมีชีวิตรอด การมีชีวิตอยู่มีหลายสิ่งที่สามารถทำได้ หากแต่ถ้าตายไป ก็จะไม่มีอะไรอีกแล้ว เหตุผลของการพลีชีพมีมากมาย ผู่จู ประมุขเฉิง ประมุขเศร้า เป็นเพราะหน้าที่และความศรัทธา ข้ากับฉืออินเป็นเพราะความรักและคุณธรรม แต่ท่านไม่เหมือนใคร วันนี้พี่เซินพูดมากเชียว เป็นเพราะวันนี้ท่านพูดน้อยเกินไป
ท่านเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนตรงไหนล่ะ ไม่กลัวอาเสยแล้ว พี่เซินใช้คำว่ากลัว ท่านไม่กลัวผู้ใด เพราะท่านแข็งแกร่ง ไม่มีใครคู่ควรให้ท่านกลัว แต่ยามเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง ก็ยังไม่เคยระแวงเท่าอาเสย เพราะข้าเคย คิดว่านางคือสายลับที่หลิวเยียนส่งมา ทางลี่ฉือท่านรู้หรือไม่ ท่านไม่เคยอธิบายจิตใจตนเอง เมื่อท่านเริ่มอธิบาย คือท่านแพ้แล้ว แล้วสิ่งที่ท่านขาดไปก็คือคนเช่นนี้แหละ อย่างน้อยนางก็แสดงความจริงใจที่มีต่อท่าน ใช้ชีวิตได้จริงยิ่งกว่าท่าน ดูสิ นางก็เป็นเช่นนี้ ชอบเอาใจผู้อื่น ทนไม่ได้ที่เห็นใครอดอยากลำบาก บาดเจ็บทุกข์ทรมาน ความสามารถยิ่งใหญ่ที่สุดของนาง คือสัมผัสถึงความเจ็บปวดของผู้อื่น ทั้งยังคิดหาวิธีปลอบใจผู้อื่นได้ แต่การใช้ชีวิตเช่นนี้เหนื่อยยิ่งนัก และอยู่โดยไม่เป็นตัวเอง อย่าตัดสินตัวตนผู้อื่นโดยพละการ อย่างน้อยนางก็ได้ความสุขจากการช่วยเหลือผู้อื่น ใช้ชีวิตมีความสุขยิ่งกว่าท่าน มีความสุขยิ่งกว่าข้าอีก เช่นนี้คือการเสียสละตนเอง นางสมัครใจ แต่ข้าไม่ยินยอม ไม่ได้ถามสักหน่อย อย่าลืมคำสัญญาระหว่างเรา หลิวเยียนยังไม่ตาย อย่างน้อยก่อนที่เขาจะตาย พี่เซินไม่ต้องห่วง ข้าจะทำตามคำสัญญา เสี่ยวซื้อคุณชายถัง เห็นเสี่ยวซื้อหรือไม่ เกิดอะไรขึ้น วันนี้ข้าตื่นแต่เช้ากะจะไปดูว่าเขาเตะผ้าห่มหรือไม่ พบว่าเขาไม่อยู่ในห้อง หาเขาไม่พบเลย เซียวซื้อหายไปเหรอ คงไปเขากระจกทิพย์หายาให้จิงจอกถังกระมัง แย่แล้ว ข้าจะไปตามหา ข้าไปด้วย ช้าก่อน ยังไขความลับของเขากระจกทิพย์ไม่ได้ จือวิน เจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ พี่เซิน ท่านตามหาในบริเวณใกล้เคียงข้าจะไปเขากระจกทิพย์เอง คุณชายถัง ไม่ต้องห่วง ข้าจะพาเสี่ยวซือกลับมาให้ได้ เสี่ยวซือ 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 ที่นี่คือเขากระจกทิพย์ ดูแล้วไม่มีสิ่งใดผิดปกติ แต่ลมที่นี่ออกจะแปลกประหลาด เสี่ยวซือ เสี่ยวซือ อาเยียน ไม่คิดว่าจะได้พบกันเร็วถึงเพียงนี้
ถังลี่ฉือ เจ้าเผยพิรุษแล้ว ดูท่าเจ้ากังวลมากนะ เป็นอะไรไป เจ้ากำลังเดาว่าเหตุใดข้าจึงมาที่นี่ หรือกำลังคิดว่าจะรับมือกับข้ายังไง น่าชังนัก ทางบนเขานี่เดินลำบากซะจริง นายท่านมาตามหาถังลี่ฉือเพียงลำพัง แต่ถังลี่ฉือผู้นั้นเจ้าเล่ห์ราวจิ้งจอกมิเซินหลางหุนกับฉีหวินคุ้มกันอีกมิเซินหลางหุนกับฉือหวินคุ้มกันอีกท่านเซินช่างร้ายกาจนัก ได้ยินว่าทิวทัศน์เขากระจกทิพย์งดงามพิสดารข้าก็แค่มาเดินชมเล่น ท่านยังจะไม่อนุญาตอีกเหรอ สังหารเจ้าเท่ากับตัดแขนหลิวเหยียนข้าง เสียงสังหารถูกทำลายมาดั้งให้ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังตามหาเขา ไม่งั้นข้าจะมารอที่นี่ทำไม อยากให้เจ้าเด็กนี่รอด ก็จงบอกข้ามา ร่างของฟางโจอยู่ที่ใดกันแน่ ร่างของฟางโจสำคัญยิ่งนัก เป็นธรรมดาที่ข้าต้องใช้กลไกพิเศษซ่อนเอาไว้อยู่แล้ว เจ้ากลับไปหอโจตี้ก่อน แล้วข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าเห็น เจ้ากลับไปกับข้าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ไม่ได้ ชีวิตของเขาสำคัญกว่าฟางโจงั้นเหรอ อาจารย์ อาจารย์เหรอ ถังลี่ฉือ เจ้ามีคู่ควรเป็นอาจารย์ของใคร เสี่ยวซือ ปล่อยมือข้า กลับไปกับข้า เจ้าไม่มีทางเลือก พอได้นะหลิวเยียนที่นี่ลมปะทะประหลาดนะ เจ้ากับข้าพัวพันกันอยู่เช่นนี้ จะตกลงไปในเหวทั้งคู่ ร่างแหลกเหลว เจ้ากลัวตกเหว หรือกลัวร่างแหลกเหลวกันแน่ ข้าไม่กลัวหรอก เจ้า เ
วเยียนข้าจะใช้แพรแดงส่งเจ้าขึ้นไปก่อนไม่อย่างนั้นเราสองคนต้องตายอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะเจอตัวฟางโจวเจ้าไปไหนข้าก็จะไปด้วย จะเป็นหมดหนทางเยียวยาแล้วจริงๆอย่าพูดมากขึ้นไปก่อนค่อยว่ากัน อย่าคิดว่าจะหลอกข้าได้อีกเจ้านี่คือสาเหตุที่คนมาเขากระจกทิพย์เพื่อหายาแล้วหายตัวไปเจ้าฟื้นแล้วนะเดินทางพันลี้ตามหาหมอเทวดากลับต้องมาลงเอยเช่นนี้ทำไมหลอกเอาคัมภีร์คืนชีพอีกครึ่งจากข้าไม่ได้ก็ร้อนใจแล้วเหรอเสียดายจริงดันมาเจอกับข้าเสียก่อนเจอข้าแล้วเจ้าก็ไปไหนไม่ได้像雪花会融化铺地一句冷暖，在纷乱世界里，若生命如愿，何惧残卷？梦是回忆，是幻化。